เคเพราะฉะนั้นเอาขากวาดหาลอยๆเนาะเดี๋ยวเจียวพักผ่อนกันเนาะขายามกับขายามนะโอเคคำว่าเขาขาเลยเรียบเห็นกว่าก็จะมีอยู่หลายๆอันกันเนาะสุดท้ายเนาะก็เลยเห็นกับคำว่าก็จะเป็น conversation เนาะ conversation ใน conversation ในเราลองนาเฮือนเนาะมีพี่น้องหลายมีคนเฮือนหลายเกาะมีหลายเกาะเกี่ยวกับเรื่องนาเฮือนครับว่ามุดด้วยได้ก็ได้ไล่กันอยู่กันเนาะโอเคเขาบอกเอาขย้ำนะมันนะกว่าการสอนเอาค่ะมันหมายกำเสือนะโอเคเมื่อในก็เขาขาดมาเรียนเพียนกว่าเกี่ยวกับเรื่องว่า how many เนี่ยครับมันลูกมากกันไรล่ะในเนี่ยมันมากันไหนครับมันเป็นไล่ใจเตือนในครับมันขึ้นมาควักขึ้นกันเนาะ how many members are there in your family เนี่ยเอาขาดมาควักดีกว่ามันขึ้นควักดีกว้างกับใจก็เอาก็เอาไล่อันนั้นเนี่ยขึ้นมาไล่ว่าหารามันน่ะใครว่าได้ก็นะ how many นำก็หือเนี่ยนะ are there มีเท่าไร in group นะที่ในกลุ่มที่ในจุ่มนี่ครับเพราะฉะนั้นมาด้วยดังแต่เนี่ย how many pagodas นะ pagoda เนี่ยบอกว่าพุทธพระนะพระนั่นครับพระpagoda หรือพุทธะบอกว่าเป็นพระครับเพราะฉะนั้น how many pagodas นะบอกว่ามีพระนำก็คือ are there ที่นั้นที่ไรล่ะ in ประกันเนี่ยนะเมืองปูกำครับนะมันก็ได้เขาจับว่าจับไปว่างวะเมียมาใหม่ประกันยาวยาแม่เนี่ยนะเมื่อเป็นคนเมืองมันเจียดจึงนะเมื่อเป็นคนมันเมืองมันเจียดจึงตีไรถึงเมืองปูกำในครับย้อนสังไรเขาว่านั่นแหละย้อนว่าเมืองปูกำในเปลี่ยนดีเขาตีตังเมืองมานั่นน่ะนะพุทธพระหางพระราหางจงเนาะเก่าเก๋มันสิ้นก่อนมันน้ำน่ะนะเพราะฉะนั้นจังว่าเพื่อเป็นคนเมืองมันเตะว่าในจึงตีไรถึงเมืองปูกำในมันเขาก็จะไปความมันอย่างนั้นเนาะเมียมาไหมประกาศยาแม่เนี่ยประกาศเมืองปูกำนั่นครับเพราะฉะนั้น how many pagodas are there in ประกาศบอกว่าในเมืองปูกำนั้นพระมีหลายสูในกันเนาะกว้างอ่ะเขานับไปก็คือก็มุหลายแสนก็มุเนาะอย่างนั้น how many cats นะ cats บอกว่าแมว how many cats are there in your home บอกว่า how many cats มีแมวนำก็คือ are there ตีแหละ in your home ตีเฮือนสูในเฮือนสูนั้นแมวมีหลายตัวในนั้นนะเนาะ how many rivers นะ rivers เนี่ยบอกว่าแม่น้ำมีแม่น้ำนำก็คือ are there ตีแหละ in Asian state ในเมืองไทยค่ะในเมืองไทยในแม่น้ำมีหลายแม่เนาะน้ำตูนน้ำคงน้ำเหียนน้ำกาน้ำเตียงก็ว่ากว่าเนาะนี่ก็คือก็โอเคแข่งกันนะ how many refugees นะ refugees เนี่ยบอกว่าคนไปเพคนทบเพค่ะ refugees บอกว่าคนทบเพคนไปเพ how many refugees บอกว่าคนทบเพคนไปเพนำก็คือ are there ตีอะไรล่ะ in your camp ในบอกว่าsecond day เนาะบอกว่าดีบนไปเพนั่นน่ะใครว่าได้ก็กันนะดีบนไปเพนั้นควรไปเพมีกะหือมีนำกะหือบอกว่าเช่นนั้นครับ how many people มีคนนำกะหือ are there ตีอะไรล่ะ in your village ในบอกว่าวันครับเพราะฉะนั้นก็ดีวันสูควรมีกันหลายเกาะอยู่กันหลายเกาะมีกันหลายปักใครว่าเช่นไหนโอเคก็ได้ how many books เนาะมี public นำก็คือ are there ตีอะไรครับ in your bag นะ in your bag ที่ในถุงสุนัขมี public หลายปับมี public นำก็คือนะครับ how many horse there how many horse there ก็ได้บอกว่าใครว่าก็มันเขาว่าสองนั่นครับตีลีเศร้าอย่างเนาะให้มันเป็นโรงแรมในกลุ่มใจครับฮอนั่นเป็น hall there นั่นเป็น horse there นั่นเป็นตีลีเศร้าเล็กๆค่ะเนาะตีลีเศร้าเล็กๆเมืองมันครับว่าสองนั่นครับนะสองความแต่ได้ดีว่าหังได้ก่อนว่าตีลีเศร้าเนี่ยก็อยู่เนาะ are there in your university เนาะว่า how many horse there บอกว่าตีลีเศร้านำก็คือ are there ตีอะไรin your university
university ก็จันจอมตีจันจอมสุนันตีลิเซามีกะหือใครว่าได้ก็ตีนวนตีลิเซาแต่ลูกเอียนะแต่นั่นน่ะเนาะตีลิพอ dormitory นี่ก็เขาห้องอ่ะเนาะห้องไทยเขาได้ก็เรียกว่าห้องพักนั่นน่ะนะห้องพักหอพักเองเหรอหอพักแต่ห้องพักเนาะหอพักเขาบอกว่าตีลิ hostel หรือว่า dormitory นั่นครับโอเคทีนี้ how many fathers นะ fathers ก็บอก are there มีเนี่ย how มีปอนำกะหือ in your life ในจัดปันสุดในปอนวันนั้นมีนำกะหือเนี่ยนะมีปอหนึ่งกอเองก็ยอส่วนใหญ่ได้ก็นะส่วนใหญ่ได้ก็มีปอกันหนึ่งเกาะมีแม่กันหนึ่งเกาะนะเขาว่าก็ปอแม่พี่น้องในหนึ่งจัดในเขาขามีหลายหนึ่งกอยกันเนาะเปิดต่างมีได้ก็เขาขามีหลายๆก้อยอยู่เพราะฉะนั้นให้มาไว้กาขันเห็นก็ปอแม่และพี่น้องอันเขาขาพี่น้องติดๆกันนั่นน่ะเนาะให้มาไว้กากันพี่ใหญ่พี่นางโอเคไว้ให้ก่อนมันเกี่ยวกับลิกไล่เขากันเองครับโอเคกันในนี้ก็มือเขาใครถามว่าเนาะกันในมันหนีไว้ตัวอย่างไงนะนี่เป็นตัวอย่างที่ว่า how many นำกะหือนี่นะนะเอาค่ะเอาน่วงนั้นมาใส่เลยหมดค่ะกันไหนนะเกี่ยนเขาใครถามมีครูสอนนำกะหือมีลูกเห็นนำกะหือที่ห้องเห็นสุมีครูสอนนำกะหือที่ห้องเห็นสุมีคนนำกะหือที่การสุเฮ็ดก็ลาดกะเนาะเกี่ยวกับว่ามีนำกะหือกันไรมีนำกะหือกันไรนั้นเขาก็ถามกันเลยเนาะ how many เบยาวก็ใส่น่วงดีเนาะกับใครลาดนั้นเบยาวก็ใส่ are there เบยาวที่ในกลุ่มที่ในการที่ในห้องเฮ็ดที่ในดีในวานะดีในเวียงก็ลาดกว่าไล่หมดกันเอากันนะเขาขัดใส่ตื้อ usage นะไล่ใส่ตื้อในเจทำกันเลยนี่กันเนาะโอเคเบื้องต้นการดีลันในสิ่งของทางกำหนึ่งบ่มีข้อถามก็ถามมีเขาขัดดีกว่าการสอนมาอย่างนั้นเนาะโอเคเนี่ย how many ใส่น้องอ่ะไม่ยอม are there in group นี่กันในตัวอย่างมันเนาะhow many pagodas are there in Bagan? How many pagodas are there in Bagan? How many cats are there in your home? How many river are there in Shan State? เมืองไต้เขาว่า Shan State. How many refugees are there in your camp? How many people are there in your village? How many books are there in your bag? How many books are there in your bag? How many hostels are there in your university? No? จันจอม How many fathers are there in your life? No? How many fathers are there in your life? เกี่ยวกับเรื่องไหนที่ในจัดปันซูมีอีสังหลัดไหลหมดหนักกันนะโอเคกันไหนก็มีหมอกกันไหนเพราะฉะนั้นส่วนมีขอถามกันนะเกี่ยวกับเรื่องกันนะส่วนเกี่ยวกับเรื่องการสอนกันนะส่วนมีขอถามมีเนาะโอเคเนาะโอเคอันนี้ก็ให้วนว่าดีโมไลกันอยู่เนาะเอาไม่นี่ไม่นี่เนี่ยเอากะด้วยหึงมามันก็ดีหมดใจตีมาเนาะกึ่งกลางหันได้ก็ให้กึ่งกลางหมดใจได้ก็เต็มเปลี่ยนนะครับโอเคคำว่าเฮาข่าวกันใน do you mean that สุขหมายถึงว่าในนั้นนั่นก็ขึ้นมาใส่ขึ้นกันในครับ do you mean that ไม่เอาก็ใส่ subject verb กันนะ do you mean that subject verb นั่นก็เป็นเมื่อใครว่าสุขหมายถึงอะไรนี่ครับคำว่าด้วยดังใดนะ do you mean that สุขหมายถึงว่า you will win ก็อ่องเป้ครับ this ก็อันไหนอย่างอันไหนล่ะcompetition บอกว่าปังเข่งdo you mean that สุขหมายถึงว่า you will win สุดได้อ่องเป้อ่องมัน this competition ปังเข่งอันไหนในห้าอย่างนี้เนาะ do you mean that สุขหมายถึงว่า she is married หรือว่า she get married ก็ไร she is married ก็ไรนะ she get married ดีกว่าก็ว่าส่วนใหญ่นะ get หรือ oh my goodness she gets married do you mean that she gets married สุดท้ายหมายถึงว่ามันนั่งตีหน้าเคลื่อนเย้าในห้านะ gets married นะเดี๋ยวก็ do you mean that สุดท้ายหมายถึงว่า
you can write ก็เตรียมเนาะ your own ด้วยตัวเก่ายังด้วยตัวเก่าล่ะ essay เนาะลิกปองนะลิกปอง essay ก็ลิกปอง article นั่นครับ do you mean that สุดหมายถึงว่า you can write สุดเตรียมอะไร your own essay ลิกปองด้วยตัวเก่าในห้า do you mean that สุดหมายถึงว่า they were เขาตีอย่าง understand ปองใจเข้าใจ you ก็สุดหมายถึงว่าเจอเขาตีปองใจปันสุอยู่ในห้าปองใจสุอยู่ในห้า do you mean that สุดหมายถึงว่าใจ can upset me นะ can upset me บอกว่าใจเสียงนะใจเสียง upset ใจเสียงกับสุดหมายถึงว่าใจเสียงใจไหนมันใจเสียงหรือเขาเนี่ยใจเสียงใจลำนั่นนะใครว่านะใจลำupset ใจลำใจเสียงนะใจเสียงใจนะหรือว่าใจเสียงในการเขาเฮ็ดในการเขาลาในการสิไม่มีเนี่ยนะโอเคดังนั้นก็do you mean that สุดหมายถึงว่า you will win ก็อ่องปีก็ในนี้ก็ว่า lottery บอกว่าทีเนี่ยมีอ่องปีเนาะมีว่าปอกทีนี่เนาะก็ในก็ปิ่นเจ้ามาให้บ่แม่นเจ้าว่าปอกสุดหมายถึงว่าสุดได้ปอกทีในห้านะ do you mean that แล้วก็สุดหมายถึงว่าเขาก็ใส่ subject verb ตั้งหลังมันก็ใส่วันต้นแถวให้มีดีปองนั่นน่ะเนาะเพราะฉะนั้นซ้ำหนังกันในมีก็มันว่า do you mean that you will win this competition นะ do you mean that she gets married do you mean that do you mean that you can write your own essay do you mean that you can write your own essay do you mean that they will understand you do you mean that Zai can upset me do you mean that I will win the lottery เนาะ lottery ว่าทีนั่นครับโอเคในก็ไล่ใจตีว่า do you mean that นั่นครับกันในรุ่นสองมีข้อถามมีเนาะupset ใจเสียงใจในตายโอเคนะใจเสียงในการเฮ็ดสิก็ใจเสียงในการเองupset upset you be up et upset โอเคเพราะฉะนั้นถ้ากว่าทางอันนั่นก็ได้เป็น conversation การรัดต่อกันโอเคในการรัดต่อกันในมันได้รัดลองทางหลังในเฮามาด้วยนะ conversation งานได้ทำ tell me about your family เนี่ยว่า tell me about your family นะ tell me ของรัดคัดด้วยรัดนี้ด้วย about ลองดังอย่าง your family ลองนาเฮือนสู่ด้วยดูนะรัดนี้ด้วยลองนาเฮือนสู่พองดูใจก็ใจdo you come from สู่ลูกมาดีแหละ a big ก็ใหญ่ family ก็นาเฮือนบอกว่าสู่ลูกมาดีนาเฮือนอันใหญ่กว้างอยู่ว่าบอกว่านาเฮือนอันใหญ่บอกว่านาเฮือนอันใหญ่กันในมันใครหมายถึงว่าใจเฮือนหลังใหญ่เนาะกันในมันใครหมายถึงว่านาเฮือนอันใหญ่กันในบอกว่ากวนเฮือนนำว่า big family small family เนาะหรือว่าเฮือนหลังเล็กเฮือนหลังใหญ่จะนั่นใจกัน big family บอกว่ามีกัน10ก่อ10ก่อขึ้นเหนือนะ10ก่อในของเฮา7ก่อในของ6ก่อขึ้นเหนือ5ก่อขึ้นเหนือใครว่า big family เยอะๆนะส่วนใหญ่เบิ่นในเวียงในเบิ่นอยู่กันหลายก้อยก็จะมีปอยแม่ในเวียงเบิ่นว่าเบิ่นบ่เล่งลูกกันนำเนาะเล่งก้อง2ก่อกันนาย5ก่อนั่นน่ะ3ก่อเล่งลูก3ก่อใครว่านำหนาวเบิ่นในเวียงเนาะเดี๋ยวเมืองน้อยกันมานำเนี่ย10ก็12 13เนี่ยเนาะเราเลยว่าเป็น big family เดียวเมืองเขาได้เลี้ยงแหลมหัวเนาะวงเกิดอะไรเอาเกิดออกได้ดินะเดี๋ยวว่าเลี้ยงอะไรได้ไว้ให้กำข้าเขาก็มาดิ big family ข้าเขามีพี่น้องกันทั้งเฮิร์นก็มี10นะเลย big family โอเคเพราะฉะนั้นว่าโอเค yes เนาะOur family is pretty big ว่า pretty
big ก็เยอะทีเดียวอ่ะนั้นนาเฮือนข้าเขาได้เป็นนาเฮือนนั้นเยอะทีเดียวผมว่าจะไหน there are 7 of us นะ all together มันว่ามี7ก็ไว้มันวางใหญ่นะวะนะว่า pretty มันใส่ pretty งั้นเดียวกันเต้ๆว่านาเฮือนใหญ่เต้ๆแต่ว่าข้าเขาเป็นนาเฮือนนั้นข้าเขาลูกมาดีนาเฮือนอันใหญ่เต้ๆว่ะthere are 7นะ there are มี 7 of us นะข้าเขามีอยู่กันอยู่จอมกัน all together จอมกันครับเพราะฉะนั้นข้าเขามีอะไรอยู่จอมกันข้าเขามีอยู่กินจอมกัน7ก่อนะ7ก่อนะ do you mean เมื่อไง do you mean ตัดกันไหนมันว่ามันใส่ตัดนะมันใส่ว่า do you mean สุดท้ายหมายถึงว่านะ 6 children in your family นะสุดท้ายหมายถึงว่าก็มี7นี่แหละ7ก่อdo you mean that สุดท้ายหมายถึงว่า 6 children in your family ในนาเฮือนสุนันมีลูกอ่อน6ก้อใน5สุดท้ายหมายถึงว่าในนาเฮือนสุมีลูกอ่อน6ก้อใน5 no 5 sibling จ้าข้าก็มีพี่น้องกัน5ก้อนะข้าก็มีพี่น้องกัน5ก้อ there are 7 of us all together ข้าก็มีกัน7ก้อ including ป้าอย่างครับ my parents พ่อแม่ข้าเขานี่ครับข้าก็มีพี่น้อง5ก้อนะเด็กวันนับป้าพ่อแม่ก็มีกัน7ก้อว่าจะไหนครับอ๋อ I see อ๋อ I see ก็ได้บอกว่าหันกันนะมันบอกอ๋อขับบอกแล้วเขาเสียหัวอ๋อจะไหนนะ I see นะเขาแค่ยินเขาว่ามันจะว่าในการนั้นก็อ๋อ I see บอกว่ามันว่าขาหันกันนะก็ได้นะบอกว่าขับปองแล้ว I got it บอกว่าขับปองแล้วขับเข้าแล้วอ๋อจะไหนอ๋อ I see อ๋อเข้าแล้ว andก็ how many brothers and sisters have you got บอกแล้วเพราะนั้นมีพี่น้องมีพี่น้องซึ่งมีพี่น้องหลายก็ล่ะว่าจะไหนครับนะ how many นำก็คือ brothers พี่sister พี่น้อง have you got มี have you got มันจะไป past perfect tense เนาะ have ปัตตรีครับ two brothers มีพี่ชาย2ก็เป็นภาษามันใส่กฎหมายใส่ว่าใจเลี้ยง and ใจคือเป็นใจเลี้ยงใจคือ and let two sister มีน้องยิง2ก็ยิงหอม and ยิงเป็นหอมและยิงเนี่ยว่า that's nice โอ้ลีเด็ด it must be nice นะ it must be nice to have some brothers โอ้ลีเด็ด that's nice ลีเด็ดก็มีพี่น้องมีพี่น้องนำเสนอก็ลีเด็ดเนาะคือว่าจะนะ that must be nice it must be nice not to have some brothers ก็เลียวเนาะมีพี่น้องนำเสนอก็นะวังก็คอยเป็นมีพี่น้องนำวังก็คอยเป็นมีลูกก็เลียวอะไรเป็นลูกก็เลียววังก็นี่ลูกก็เลียวจะว่าแค่วังก็ว่ามีพี่น้องนำก็ว่าเกี่ยวนั่นเองก็นะไว้ก่อนละโอเค not always มันก็ใจดัดเชงนะว่ามีพี่น้องนำในจ้าเนาะเนี่ยมันว่าขึ้นว่า not always มันก็ใจดัดเชงก็จ้าเพื่อเขานำตั้งกินเพราะกลุ่มทนก็มันก็จองนะมีพี่น้องนำก็อะไรยิ้มกันกินนะเดี๋ยวนาเกินเตรียมทัวร์นี่ก็โอเคมีพี่น้องนำก็โอเค what about your parents ใจเพราะฉะนั้นพ่อแม่สุรู้ใจwhat do they do เขาเหตุการณ์อะไรwhat do they do เขาเหตุการณ์สั่งหมายถึงเช่นไรครับ well my dad is businessman พ่อเขาได้ก็เป็นคนเหตุการณ์ก้อนหนึ่งนะเป็น businessman ก็เป็นคนเหตุการณ์ก้อนหนึ่งhe got his own business มันมีการส่วนตัวของเขาเนี่ย something to do with an export บอกว่าเป็นเหมือนซึ่งหนังว่าการส่งคู่ครองนั่นครับการส่งคู่ครองครับนะมีการทั้งกุ้ยแค่ว่าได้ก็มีการส่วนตัวการส่งของทั้งกุ้ยนะแค่ว่าได้ก็เป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการส่งของI see ปองจะเข้าใจเนี่ย Mom used to be a school teacher เนี่ย
เดี๋ยวเมคาได้ก็ยามเป็นครูสอนมาเมื่อก่อนนะ used to be นะยามเปลี่ยนมา used to be school teacher ยามเป็นครูสอนในโรงเรียน but เดี๋ยวว่ากุยกะเนี่ย she stopped teaching a couple of years ago she stopped บอกว่ามันนั่งหรือมาแล้วเนี่ยสเปซิฟิกพาร์ท teaching มันนั่งหรือสอนลิกมาอย่างกับ a couple of years ago บอกว่ามี2 ปีแล้วเนี่ย she's just a housewife now เมื่อไรก็อยู่ที่เฮือนนี่ก็เหตุการณ์ไม่ว่านั่นน่ะเนาะเหตุการณ์ที่เฮือนนั่นน่ะการที่เฮือนก็ว่า housewife บอกว่าเหตุการณ์เป็นเมเจ้าเฮือนนั่นน่ะเนาะก็องค์เก่าองค์พักซักผ้าลอยโคปัดผิวนั่นน่ะเนาะเหตุการณ์จำเฮือนการเมเจ้าเฮือนนั่น and I also want to know ไปยาวคาไคฮูเนี่ยฮู้อย่าง a little it on errand นะ it on errand about ลองอย่าง your family ลองนาเฮือนสุปองเนี่ยเมืองคำใจเมือง oh my family is quite small quite คือ pretty เหมือนกันกับหัวเต๊ะนาเฮือนเขาได้แต่นาเฮือนเรียกกัน it on errand ก็เนี่ยว่า they are me มีค่ะ my sister นะมีค่ะและ my sister วิยาน้องยิงค่ะ and my parents นะและปอดังเมค่ะนะว่ามีกัน4ข้อนั่นนะแค่ว่าได้ก็กันนะ so สุใครหมายถึงว่า you don't have any brother at all สุใครหมายถึงว่าสุมีน้องใจหรือว่าปีใจอิดในหนอ at all เนี่ยบอกว่าสิอิดบอกว่าจะไหนกันat all ใครว่าเนี่ยสุมีปีน้องสุมีปีใจหรือว่าน้องใจอิดในหนอno I don't me what does your father do พอสุเหตุการณ์นี้สังละเพราะนั้น oh my father got a very interesting job พอค่ะ got มีอย่าง very interesting บอกว่าอันน่าดีสนใจว่า job พอค่ะไล่ไว้การอันน่าดีสนใจมีไว้เหตุไว้การอันดีสนใจหนึ่ง he is a generous บอกว่าพอค่ะเป็นคน generous บอกว่าเป็นคนอินลิกพื้นข่าวเป็นก้นเตรียมลิกพื้นข่าวนั่นน่ะเนาะ generous เป็นก้นเอาข่าว a generous เป็นก้นเอาข่าวเนี่ยเป็นก้นเตรียมลิกพื้นข่าวเนี่ยนะ that sound interesting น่าดีสนใจดีหนังกันรู้เนี่ยนะ does he write for a newspaper มันเตรียมพอสุเตรียมลิกพื้นข่าวอยู่เนาะ no he writes for a business magazine มันเลยเตรียมลิกพื้นข่าวมันเตรียมลิกการเกี่ยวกับเวลาการไปมาเตรียมแบบแมกกาซีนนั่นนะแมกกาซีนเกี่ยวกับเวลาการงาน business กับการงานแมกกาซีนกับแมกกาซีนเนี่ยนะก็มาเป็นความมังเกียรติใช่ไหมแมกกาซีนกับแมกกาซีนนี่ครับใครเกี่ยวกับเตรียมมันเรื่องเป็นปั๊บนะมันจะเตรียมเป็นพื้นข่าว newspaper ในเป็นพื้นข่าวลิกพื้นข่าวนั่นครับนะว่าแมกกาซีนในเรื่องที่เป็นปั๊บเกี่ยวกับเวลาการงานอันเบิร์นยังครับจงอย่าการงานสั่งนะเกี่ยวกับเวลาการงานI see ปองเจ้าเขาจะนะ and does your mother work นะมีสุรุเหตุการณ์อยู่yes she is yes เหตุอยู่she is secretary นะ she is secretary มันนั่งเป็นยังกับมันก็อัดวินยีมูบอกว่าความแต่บอกว่าเป็นยังผู้เกี่ยมตัวsecretary ผู้เกี่ยมตัว for an electronic company downtown ว่าเป็นเมคาได้ก็เหตุการณ์เป็นผู้เกี่ยมไผ่มีจักไผ่เครื่องไผ่ผ้าที่ในเวียงนั่นนะของว่าจะไหนเมฆเขาได้ก็เหตุการณ์ไผ่เหตุการณ์เป็นผู้จอยนั่นน่ะผู้จอยไผ่ในการไผ่ฟ้าเนี่ยนะผู้จอยผู้เกี่ยมผู้จอยยันนะ secretary มันก็ตุยเยมูผู้จอยนั่นน่ะเห็นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าได้ลวกเสียงนี้ทำให้กำบางใจกันไรนี่ก็ทำเลยนะแต่ตุยจอมปัดตุยจอมเราจะก่อนเรียบไรกันไรบางใจกันไรนี่ก็ไปทำไรนะโอเค
conversation tell me about your family ไซไซ do you come from a big family เนาะ tell me about your family ไซไซ do you come from a big family นั่นก็ are you from a big family นี่ก็เลย yes our family is pretty big เนาะ yes our family is pretty big pretty เนาะ pretty big there are 7 not fast เนาะ there are 7 not fast all together นะครับ not fast เนาะ there are 7 not fast all together do you mean 6 children in your family do you mean 6 children in your family the children นะ maybe children นะ children in your family no 5 siblings นะ siblings no 5 siblings there are 7 not fast all together including my parents นะ there are 7 not fast all together including my parents oh I see and how many brothers and sisters have you got oh I see and how many brothers and sisters have you got 2 brothers Sai Liang and Sai Ke and 2 sisters Ying Hong and Ying Ying that's nice that's nice it must be nice to have some brothers it must be nice to have some brothers not always นะออกเสียงแอดนะ what about your parents ไซไซ what do they do well my dad's a businessman he's got his own business something to do with an export I see mom used to be a school teacher but she stopped teaching a couple of years ago she's just a housewife now and I also want to know a little about your family เมืองคำ mom used to be a school teacher but she stopped teaching a couple of years ago she's just a housewife now and I also want to know a little about your family เมืองคำoh my family is quite small they are me my sister and my parents so you don't have any brother at all no I don't what does your father do my father's got a very interesting job he's a journalist that does sound interesting does she write for a newspaper does she write for a newspaper no she writes for a business magazine I see and does your mother work yes she is secretary for an electronic company downtown yes she is secretary for an electronic company downtown okay any question ยังมีขอถามกันเลยมีนะโอเคหมดเนาะก็มันใส่ลิมใส่บางกันเนาะ thanks เมืองคำนะขอบใจเมืองคำนะ thank you too ใจซ้ายขอบใจเหมือนกันใจซ้ายเนี่ยนะโอเคเนาะวันศิลเนี่ยก็ spatty นะ spatty เนี่ยก็วันศิลเนี่ยก็นะวันศิลในอังกฤษก็ว่า spatty s a p p a t h นะ spatty หรือว่า full moon day นี่ก็อะไรแปลว่าเป็นเป็ดคำเอากับว่าผู้มุนตีนี่ก็อะไรแล้วเหลือนม้วนในกับว่าผู้มุนตีเนาะผู้มุนตีนี่ก็เหลือนม้วนนั่นครับเอาว่าวันศิลป์นี่ก็สเปตตีนี่ก็อะไรเพราะเห็นวันศิลป์นี่เขาว่าเวลาฮอลิเดย์หรืออะไรล่ะ
Pota ไม่ใช่ Pota แต่ Buddhist holiday เนาะ Buddhist ไม่ใช่ Pota holiday Buddhist holiday วันลือบ่เห็นคนเฮิรนเขาลือได้เขาว่า holiday เนี่ยโยๆกันไรเนาะ holiday ก็วันศิลป์เนี่ยก็เป็นวันศิลป์เกี่ยวกับเวลาภาษาเลยเนี่ยก็เรียกว่า Buddhist holiday เนาะเป็นคนเฮิรนเขาลือกันได้เขาว่า holiday เนี่ยก็ไรแบบนั้นก็ day off นี่ก็เนี่ยใส่ d y t เนี่ยไม่ยาวใส่ o f f off นะวันลือนี่ก็อะไรครับ day off วันหยุดนั่นนะเนาะ day off today is my day off เมื่อได้เป็นวันลือของข้า today is my holiday เมื่อได้ก็เป็นวันลือของข้าก็รัดก็อะไรเนาะบอกเป็นวันเสาร์อาทิตย์ได้ขอ weekend นี่กันนะweekend วันลือเหมือนกันนะ weekend ในเสาร์อาทิตย์2 วันนะที่ย้ำรัดอยู่กองโอเคกาอย่างอันเนาะเกี่ยวกับอะไรกันเนี่ย family talk นะทำกายอะดอนได้เลยโอเคเอาไว้ว่าหาร่างนะเนี่ยไปกินเลยเอาไว้ยากกว่านี้จริงเอาไว้ไปนะโอเค family talk นะ my family talk ลัดลองนาเฮิร์นfamily ก็ลัดนาเฮิร์น talk ก็ลัดนะ family talk my family นาเฮิร์นค่ะ is a very happy นาเฮิร์นค่ะนี่มีดังซื้อนะว่าจะเนี่ยเป็นนาเฮิร์นนี่อันมีดังซื้ออันหนึ่งใครว่าได้ก็ my family is a very happy นาเฮิร์นค่ะกันได้ก็เป็นนาเฮิร์นอันมีดังซื้อสักอันหนึ่งและ peaceful one peaceful one indeed บอกว่าเป็นนาเฮิร์นอันมีดังซื้อจะและเป็นนาเฮิร์นอันกัดเย็นเฮิร์นหนึ่งบอกว่าจะเนี่ย there are 3เนี่ย there are มีอย่างก็3 members 3ก็3 members ก็บอกว่า3 members มันคือกัน3ก้อนนั่นนะ in my family เนี่ยนาเฮิร์นถ้าเขามีอยู่กันอยู่กินกันอยู่มีอยู่3ก้อนเนี่ย as I am only one son of my parents as I am only one son ข้าเป็นลูกชายก็เดียวนะ of my parents ข้าเป็นลูกชายก็เดียวของพ่อแม่ข้านะ the name of my father สิพ่อแม่สิพ่อข้า is นะก็ master ลัดกว่าเนาะเมื่อแค่ลัดลองนาเฮิร์นเนาะที่ว่ามีหลายก้อนนะที่3เนี่ยเพราะมี5ก้อนก็เสือ5เนี่ยนะเขาก็ลัดกว่าthe name of my father สิพ่อข้าได้ก็ is เป็นmaster ลุงคำเป็นลุงคำคนใจเป็นคนใจเนาะเห็นคนใจในอังกฤษเขาดิใส่ดังน้ำว่า master นะmaster ลุงคำ and และ my mother name is แล้วสิเมค่าก็ปากคำนะเป็นปากคำนี่ว่า my father works for travel agency travel agency travel my father work การบอกค่าก็บอกค่าเหตุการณ์อย่างค่ะ for travel agency บอกว่าเป็นคน agent ค่ะนะ agent ก็บอกว่า agent เมืองอะไรเมืองนั่นนะถึงว่ายุคเมืองมันไทยมาเมืองไทยเนี่ยก็เขาได้กว่าที่ชื่อ agent กันนั่นครับนะ agent คนอยู่ในเกมเมืองอะไรเมืองกับ10กับ3แบบนั้นครับว่าน้อง agent travel agent นะ travel ก็การออกข้าวดัง agent ก็กูสเลในมันเขาว่านะเป็นกูสเลในการออกข้าวดังคำแต่กูสเลเป็นว่าเรียกว่ามั้งนะตังตัวก็เอ็มใจนะตังตัวข้าวดังเนี่ยก็เหมือนที่แว่มุก็นั่นนะเนาะก็ work for a travel agency and my mother's ยอและเมคาซัม is เป็นstaff เป็น staff โยโย่นะเป็นคนเหตุการณ์โยโย่ในนั้นเองก็เป็น staff โยโย่ but my parents นะพอเลยทั้งเมคาทั้งสองนี้hard working เป็นคนคัดใจเหตุการณ์ที่เรียกว่า hard working เนี่ยว่าคัดใจเหตุการณ์ที่เรียกว่า hard working man นะเป็นคนคัดใจเหตุการณ์ที่เรียกว่า therefore เลยสินะนำกา all of ทั้งสิ่งทั้งหมด the co-worker เนี่ยบอกว่ากวนเหตุการณ์งานโฮมกันเลยสินะนำกากวนเหตุการณ์งานโฮมกันทั้งปอทั้งเมียเขาก็ in each job นะ
นะอันก็เหตุการณ์ห่วงการผ่ายดีเวนใต้ก็กันนะ love them และฮักพอดังเมคะ very much เนาะเดี๋ยวว่านี่ว่า and หรือนั่นก็ the income of นะ the income of my parents นะเงินเข้าเงินออกนะเงินเข้าการใช้จ่ายนะการเงินเข้านั่นคือว่าอะไรก็การเงินเข้าพ่อแม่เขาทั้งสองก็ is well enough ก็เต็มทนอยู่ for the living การอยู่การกิน of my family แต่นาเงินเขาเนี่ย there is no มีเนี่ยว่ามีfinancial เกี่ยวกับเรื่องการเงินการต้อง problem ปัญหาเนี่ยมีการเงินมีปัญหาการเงินอีสังเนี่ย for the food and shelter of my family เกี่ยวกับเรื่องการกินการอยู่ในนาเงินเขาเกี่ยวกับเรื่องเงินต้องเนี่ยมีปัญหาอีสังเนี่ย my father ปอค่ะ loves my mother and me so much ว่าปอค่ะก็ฮักเมคาเลดังขาดที่เดียวว่า and เล in return เขาก็นะเขาก็ we love him too ฮักพอเขาขึ้นเหมือนกัน whenever เมื่อไรว่า I make เฮ็ดอย่าง some mistake เฮ็ดผิดแม่นสิเมียวถึง unknowingly รวยหูนะ unknowingly ผมว่าเฮ็ดผิดสิเมียวรวยหูนั่นนะเมื่อไรหูสิเฮ็ดผิดแม่นสิเมียวนั่น my parents พอดังเมคะ patiently จะยาวสิ explain สับเลียงนี่มีค่ะ why ย้อนสังและ I should not do คำถูกลีเฮ็ดโดเสืออันจินะหลงลีจินั้นนี่ว่า I feel sometime else I feel ค่ะยินป่วยว่ายินตึหรือว่าไทยเขาว่ารู้สึกมันเขาว่าขันซาใช่บันจีด้วยว่า sometime มาบอกมาอะไรเอวบอกว่าอยู่ลีกินวันมาบอกเมื่ออยู่ลีกินวันก็นี่ว่าตีบอกว่าปอดังเมตีกันในยังซื้อปอดังเมนัสบอกว่าลุ่มลาค่ะนัสกันเนี่ยมี kindly ว่าปอเมค่ะทั้งสองก็ลุ่มลาค่ะเตรียมตีว่าจะไหนนะ as a result of those บอกว่าย้อนนะ as a result บอกว่าพอนย้อนมันกับ as a result of those พอนย้อนจนทั้งเสียงทั้งหมดไหนthe whole family become a happy one ย้อนเขาก็เข้าใจกันปองใจกันลุ่มลากันด้วยถึงกันฮักกันดังเสียงดังหมดสิไหนมันเฮ็ดให้คะเฮ็ดให้นาเฮือนเขาเปลี่ยนมานาเฮือนอันมีตั้งซื้อเลยกัดเย็นอันนึงในเขาอันนี้ก็เฮออยู่นะก็เมื่อเขาคาไคลัดขึ้นลองนาเฮือนเขาก็เสิร์ฟไงเนาะนาเฮือนคุยกันนาเฮือนเรามีนั่นมันต้องซื้อเหมือนเสื่ออันเตรียมไว้กันในได้ก่อนมู่นะก็อันนั้นได้ไว้ให้กั้มวันซื้อก็มือเดียวได้ก็ให้เมียนจอมเปลืองลิกนั่นนะเพื่อเขาหมดลาดอันไหนก็ว่าเขาใครควักตั้งคือก็ควักแล้วก่อนเขาไปปิดตัวควักไปทั้งกล้วยในวาเจ้ามันไหนให้เปลี่ยนนั่นน่ะเนาะดีว่าลุงคำปลาคำในก็ใส่ซีปอซีเมเขาเองก็ใส่กับว่ากับเขามีพี่น้องหลายก้อนในก็กันได้ใส่ก็การงานปอมีเอาเป็นซึ่งในก็ไล่กันจ้อมนั่นนะกันในได้ก็มือเขาไล่เปลี่ยนมานั่นเพื่อเขาไปปอไล่ก็ว่ากันจ้อมกันในกันนะเอาจ้อมเปลืองในไว้เพื่อไล่เปลืองไว้เอาต่างปอกมาเพื่อเขาวานนำมาด้วยนำมาหุ่นนำมาเขาไล่ก็เขาก็มันก็โอเคกันเนาะโอเคก็ได้รู้ในทั้งกรรม2 กรรมเพราะฉะนั้นเอากับบ่มีที่ขอถามบ่มีก็กว่าทางอันก็ไรอยู่เนาะกว่าทางอันก็ไรอยู่Okay, my family talk ละลองนาเอินของข้า My family is a very happy and peaceful one indeed indeed ได้บอกว่าติดว่าลึกๆลำของมันจะไหน There are 3 members in my family as I am and only one son of my parents The name of my father is Master Lungkam and my mother's name is Pakam. My father works ก็ว่า father ในก็เหลียวเลยกันในก็ใส่ s verb อยากเขียน verb My father works for travel agency นะ travel agency นั่นน่ะว่าป้องกันตัวก็คุยกันติดกัน travel agency นะ travel agency
and my mother is a staff เนาะ both of my parents are hardworking men therefore all of the co-workers in each job love them very much and the income of my parents is well enough เนาะเพราะว่าไว้ก็ well enough for the living of เนาะ for the living of my family there is no financial การเงินเกี่ยวกับเรื่องการเงิน financial problem ปัญหา for the food ตั้งกิน shelter ก็ผมว่าลองกัดเย็นนั่นน่ะเนาะcái này dương chưa đấy shelter เนี่ยผมเงาน่ะเนาะ of my family my father loves my mother and me so much and in return we love him too whenever เมื่อไรวะเนาะ whenever I make some mistake unknowingly my parents patiently explain me why I should not do those I feel sometimes ill they nudge me kindly as a นะคำว่า as a result นะ as a result of those the whole family นะเฮิรนขาเขาทั้งสิ่งทั้งหมด the whole family ยังสิทั้งหมด becomes a happy one นะเป็นมานาเฮิรนมีดังเสือหนึ่งนะเทียงกำครับ my family talk นะสิ่ง British talk my family talk เขาก็ง่ายๆ my family talk สิ่งอเมริกันนี่ก็เลยเนาะ my family talk my family is a very happy and peaceful one indeed there are 3 members in my family as I am and only one son of my parents the name of my father is Mr. Brown and Mr. Lungkam and my mother's name is Pakam my father works for travel agency and my mother is a staff but my parents are hardworking men therefore all of the co-workers in each job love them very much and the income of my parents is well enough for the living of my family there is no financial problem for the food and shelter of my family my father loves my mother and me so much and in return we love him too whenever I make some mistake unknowingly my parents patiently explain me why I should not do those I feel sometimes ill they nudge me kindly as a result of those the whole family becomes a happy one เห็นเนาะมีขอถามกันอะไรกันเนี่ยเกี่ยวกับในตอนนี้มีว่าระกันอะไรปองเจอออกเสียงมันแบบนี้มีกันอะไรมีก็ถามอะไรอยู่มีนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็มันนำมาอยู่เนี่ย conversation เนี่ย how many people 3 เนาะก็คำพูดส่วนนำมาในกันเอามือตุ้ยขึ้นเนาะเขาก็ไปได้อาบน้ำอาบน้องเนี่ยน้ำดีเล็กขึ้นยังห้องเนี่ยฉะนั้นคำพูดก่อนนำมาเนาะเอามือตุ้ยกันขึ้นเนาะเอามือดูกันขึ้นอะไรก็ทำมาแต่ว่ามีไผทำมาอีกปอกตัวเขากับไผรัดความมาเนี่ยเด็กมีก้นจ้าก้นเขียนอะไรก็มั่วโอเค